สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 16 สิงหาคม ปี 2567 ครับอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะให้กับทุกท่านได้รับทราบกันนะครับวันนี้ไฮไลท์สำคัญก็คือในส่วนของเมื่อวานวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2567 ซึ่งมีการประชุมนะครับคณะรัฐมนตรีนะครับผมที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการแถลงนะครับรายละเอียดนะหลังจากมีการประชุมนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของบางช่วงบางตอนนะครับผมนะเดี๋ยวท่านได้รับฟังกันนะครับก็คือว่าโครงการที่เป็นไฮไลท์นะหรือว่าโครงการภาครัฐที่ต้องบอกว่านะครับสามารถดำเนินการต่อได้เลยนะครับนะแล้วก็โครงการที่จะต้องรอสำหรับในส่วนของรายละเอียดเนี่ยนะครับก็มีโครงการใหญ่ๆเช่นกลุ่มเปราะบางนะครับผมที่จะได้รับการช่วยเหลือเรื่องของเกี่ยวกับเงินสงเคราะห์บุตรต่างๆนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะครับผมน่าสนใจคลิปนี้มีรายละเอียดนะครับผมนะให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงความคืบหน้าว่าโครงการไหนทำต่อได้เลยโครงการไหนต้องรอนะครับผมนะก็ชัดเจนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังพร้อมกันนะครับเกี่ยวกับการแถลงนะครับหลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับที่เกิดขึ้นณวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับผมเรียนเชิญรับชมพร้อมๆกันเรียนเชิญครับกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีได้มีการประชุมเป็นวาระพิเศษนะครับอันสืบเนื่องมาจากที่มีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับกรณีนายกรัฐมนตรีผมจะเสนออ่านมติครม.ให้รับทราบนะครับในวันนี้เรื่องแรกนะครับคณะรัฐมนตรีพิจารณาแล้วเห็นว่าโดยที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามมาตรา 170 วงเล็บ 4 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงเป็นเหตุให้รัฐมนตรีทั้งคณะพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 167 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยคณะรัฐมนตรีที่เหลือจึงอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่ตามมาตรา 168 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตามมาตรา 10 วรรค 4 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 พ.ศ. 2545 บัญญัติให้ในระหว่างที่คณะรัฐมนตรีต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ารับหน้าที่เพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงให้คณะรัฐมนตรีมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีดังนั้นเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินดำเนินการต่อไปได้อย่างต่อเนื่องจึงได้มีมติมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเรื่องที่สองนะครับเห็นชอบตามแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา 170 วงเล็บ 4 ดังนี้ 1. สถานะของคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีสิ้นสุดลงแต่ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปไม่เรียกว่ารักษาการและได้รับเงินเดือนแต่ยังไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามมาตรา 168 วงเล็บ 1 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยข้อ 1.2 คณะรัฐมนตรียังคงมีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศเท่าที่จำเป็นทุกประการกรณีมีสถานการณ์คุกคามความมั่นคงของชาติย่อมมีอำนาจหน้าที่ที่จะประกาศมาตรการเพื่อรักษาความมั่นคงของชาติได้เช่นประกาศภาวะฉุกเฉินหรือประกาศกฎอัยการศึกเป็นต้น 1.3 การลงชื่อตำแหน่งของรัฐมนตรียังคงลงชื่อในตำแหน่งเดิมไม่ใช่เป็นการรักษาการหรือรักษาการในตำแหน่ง 1.4 ตำแหน่งข้าราชการการเมืองที่นายกแต่งตั้งต้องพ้นจากตำแหน่งไปด้วยทั้งหมด 1.5 ให้คณะกรรมการที่นายกแต่งตั้งตามมาตรา 11 วงเล็บ 6 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินและรองเลขานายกฝ่ายการเมืองประจำรองนายกยังคงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ 2. หลักการเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรี 2.1 เรื่องที่เป็นนโยบายใหม่ซึ่งมีผลผูกพันคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ไม่ควรพิจารณา 2.2 เรื่องที่จำเป็นเร่งด่วนหรือเรื่องที่ต่อเนื่องให้พิจารณาดำเนินการเป็นเรื่องๆไป
นอกจากนั้นยังมีแนวทางการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีในรายละเอียดเดี๋ยวอาจารย์วิษณุจะให้รายละเอียดกับที่ประชุมกับผู้แทนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ อีกประการหนึ่งซึ่งหลังจากประชุมครม.เสร็จแล้ว หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทั้ง6พรรคร่วมกันได้มีข้อสรุปอย่างนี้นะครับ วันนี้4 โมงเย็นที่อาคารชินวัตร3นะครับพรรคเพื่อไทยโดยกรรมการบริหารพรรคจะจัดประชุม เพื่อเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีผู้จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคทุกพรรคจะไปร่วมกันแถลงนะครับเพื่อจะยืนยันเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่จะเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกานะครับในส่วนของผมที่ได้แถลงมติครม.กับเรื่องที่6พรรคร่วมได้คุยกันก็จบเท่านี้ครับเดี๋ยวจะกราบเรียนเชิญอาจารย์วิษณุได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมากผมกราบเรียนเชิญอาจารย์วิษณุครับเรื่องที่1คณะรัฐมนตรีมีมติมอบท่านรองนายกภูมิธรรมให้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีอันนี้มันไม่ใช่เป็นกรณีที่นายกเศรษฐาเคยมอบไว้แล้วไว้รักษาการทำไมจะต้องมามีมติอีกอันนั้นเป็นกรณีที่นายกเศรษฐาไปต่างประเทศก็ให้รองภูมิธรรมรักษาการแต่ว่าอันนี้เป็นกรณีที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติพ้นจากตำแหน่งก็ต้องมาใช้อีกมาตราหนึ่งจึงจำเป็นต้องประชุมครม.และมีมติใหม่อีกหนหนึ่งซึ่งก็มอบท่านรองภูมิธรรมเรื่องที่สองที่คณะรัฐมนตรีได้ประชุมกันในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ต่างๆที่เกี่ยวพันกับคณะรัฐมนตรีอันนี้ต้องแบ่งเป็น2ระดับนายกรัฐมนตรีกับระดับรัฐมนตรีตำแหน่งใดก็ตามที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาได้แต่งตั้งไว้เป็นข้าราชการการเมืองเช่นเลขาธิการนายกรองเลขาธิการนายกโฆษกที่ปรึกษานายกประจำสำนักเลขาธิการนายกตำแหน่งการเมืองทั้งหลายที่เป็นตำแหน่งตามกฎหมายและนายกเศรษฐาได้ตั้งไว้เป็นอันพ้นจากตำแหน่งไปทั้งหมดเขาก็จะจ่ายเงินเดือนให้จนถึงวันที่13 สิงหาคมส่วนกรณีของรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงใดก็ตามยกเว้นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอันนั้นถือว่านายกเป็นคนแต่งตั้งเลขาของรัฐมนตรีสำนักนายกก็พ้นที่ปรึกษาก็พ้นแต่สำหรับรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆรัฐมนตรีเป็นคนตั้งเองเพราะฉะนั้นเลขารัฐมนตรีวัฒนธรรมกลาโหมการต่างประเทศเกษตรอะไรอย่างเนี้ยท่านรัฐมนตรีเป็นคนแต่งตั้งเองที่ปรึกษาก็ดีเลขารัฐมนตรีก็ดีของท่านยังคงอยู่ไม่ได้พ้นจากตำแหน่งไปรองนายกถือว่าเป็นโควต้าของนายกแล้วก็เลยไปถึงผู้ช่วยรัฐมนตรีทั้งหมดพ้นด้วยเพราะนายกตั้งผู้แทนทางการค้านายกตั้งพ้นด้วยมันมีปัญหาอยู่ก็คือกับกรรมการที่นายกเศรษฐาท่านได้แต่งตั้งเอาไว้ซึ่งเป็นการแต่งตั้งตามกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินที่เขาบอกว่านายกสามารถตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการต่างๆได้เช่นกรรมการที่ปรึกษาเช่นกรรมการวิปกรรมการอะไรพวกนี้เป็นต้นพวกนี้ก็พ้นจากตำแหน่งด้วยแต่คณะรัฐมนตรีได้มีมติในวันนี้ว่าก็เนื่องจากมันจำเป็นต้องมีวิปก็มีมติให้แต่งตั้งใหม่เป็นการต่อเนื่องกันไปไม่ใช่ไปต่ออายุให้กับคนเก่านะมันพ้นแล้วแต่แต่งตั้งใหม่แต่ใช้คนเก่ามีเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องการทำงานของคณะรัฐมนตรีในระหว่างเวลานี้คณะรัฐมนตรีมีมติว่าเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่หรือรักษาการในขณะนี้เนี่ยแตกต่างจากสมัยที่เราเจอตอนยุบสภาตอนยุบสภาเนี่ยรัฐธรรมนูญเขากำหนดเอาไว้ว่าในระหว่างรักษาการตอนยุบสภาเนี่ยจะแต่งตั้งข้าราชการไม่ได้ต้องขอความเห็นชอบกกต.จะใช้งบประมาณผูกพันไม่ได้จะกำหนดเรื่องที่เป็นนโยบายไม่ได้แต่สำหรับกรณี
คณะรัฐมนตรีสิ้นสุดเพราะว่านายกพ้นนั้นไม่มีข้อห้ามเหล่านี้อยู่จึงสามารถทำได้หมดทุกเรื่องทุกประการถ้าอยากจะทำแต่แน่นอนเรื่องใหญ่ๆมันก็ต้องรอมติคณะรัฐมนตรีหรือนโยบายที่รัฐบาลใหม่เขาจะแถลงในคราวหน้าเช่นดิจิทัลวอลเล็ตเป็นต้นนะแต่ว่าในส่วนของนโยบายปกติธรรมดาอย่างเมื่อสักครู่ก็มีการยกปัญหาเรื่องปลาหมอคางดำไอ้อย่างเงี้ยเราพูดกันในครม.มาหลายนัดแล้วเหลืออีกนิดเดียวก็จะจบเรื่องแล้วว่าจะต้องอนุมัติงบประมาณก็มีการหารือว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องนโยบายแต่เป็นเรื่องเร่งด่วนจำเป็นก็ให้สามารถทำได้หรือว่าการอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์เด็กช่วยเหลือเด็กซึ่งก็เป็นการใช้งบประมาณก็สามารถดำเนินการต่อไปได้ตามปกติครับคณะรัฐมนตรีที่สิ้นสุดลงแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ไปเนี่ยยังไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปชไปยื่นเมื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณแล้วซึ่งท่านก็จะพ้นชุดเก่าก็จะพ้นชุดใหม่ก็จะเข้ามาแต่ถ้าหากว่าท่านได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีใหม่ภายใน30 วันแม้จะเปลี่ยนตำแหน่งท่านก็ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินเหมือนตอนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์1มาเป็นพลเอกประยุทธ์2เนี่ยรัฐมนตรีซ้ำกันหลายคนอย่างผมเป็นต้นเนี่ยก็ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินตอนประยุทธ์2แต่ว่าได้ทำบัญชีแล้วก็ยื่นเองด้วยความสมัครใจอยู่ดีครม.ชุดนี้ก็อาจจะทำอย่างเดียวกันนั้นได้ยื่นโดยสมัครใจแต่เขาไม่เปิดเผยนะฮะเอาละนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมเสริมกันนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบถึงความคืบหน้าที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเรานำมาอัปเดตแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันขอบพระคุณไปอย่างสูงครับนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ